มาชมครับวันนี้ปฏิบัติเจ้าเขาผู้ใดติดตามชมเด้อครับวันนี้ผมก็ได้ติดตามเดียวเจ้าพายุทรนงให้เสียงย่นการเกษตรครับของถาว่าการช่างเมื่อนี้มาเกี่ยวเขาพังเงสร้างครับหน้าปี63ครับไปติดตามชมเลยครับครับมาเบิ่งเขาพญาสร้างงามครับพี่น้องครับเขาดอกมะลิ105ครับหน้าปี63ครับอันนี้ว่านรอบ3ครับพญาสร้างบันแมดครับครับเกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศนกแซงแซวบินหลายครับบรรยากาศก็สุดยอดเลยครับวันนี้ครับวันนี้มาเกี่ยวเขาหน้าพญาสร้างครับเดี๋ยวเพิ่นจะใส่รถ2 คันเด้อครับของเสียทาวอนครับการช่างครับรถเดี๋ยวรถเกี่ยวเขา2 คันครับวันนี้ครับครับนกแซงแซวหลายครับไปครับไปชมต่อครับตอนนี้รถเกี่ยวเขาตั้งครับสวยงามครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเขี้ยวเป็นคนขับครับ
ตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาเจ้ามะลิ105ของพญสร้างอยู่ครับบ้านแมทรอบ3หน้าปี63ครับครับรถเสียถาวรกำลังเกี่ยวเขาให้พญสร้างอยู่ครับพญสร้างหน้าหลายครับเขากระงามครับปีนี้ครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาพญสร้างอยู่ครับรถเกี่ยวเขาเดียวเจ้าพายุทรนงครับของไทยเสียงยนต์การเกษตรของเสียถาวรครับเดี๋ยวมาเบิ้งขั้นที่2ครับของเป้าแอลครับตอนนี้เป้าแอลกำลังที่ลงเกี่ยวคือกันครับขั้นที่2ใส่รถ2คันมานี่ครับผู้เพิ่นยกมือใส่หุ่น2 นิ้วอยู่พุ่นครับครับขอพักก่อนเด้อครับว่าไหวเมื่อยหน้าหลายปวดครับเขากระง่ามครับ
สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนคำพิสารมันแม่เด้อครับหากก่อนคำนี้โดยโดนๆครับคลิปหนาพอกันไหมเด้อสวัสดีครับผม